21สองพิเศษ23 บาทสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับทุกท่านครับวันนี้อยู่เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับกับบรรยากาศครับวันนี้ช่วงเช้านี่ฝนดินโปรยปลายเล็กๆน้อยๆครับนะอันนี้เทศบาลพวกเราครับไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมครับตอนนี้เพราะว่าน้ำของเรานี่แห้งเร็วมากครับสุรินทร์ครับในเทศบาลสุรินทร์ครับถ้าจะท่วมจริงก็ต้องคือเรื่องของฝนที่ตกหนักครับเนาะน้ำที่มาจากข้างบนครับที่ตกหนักถึงจะท่วมได้ครับผมเนาะเพราะว่าเป็นพื้นที่สูงอยู่ครับแต่ตอนนี้ครับพี่น้องรอบนอกสุรินทร์ครับตอนนี้เราไม่ด้วยน้ำแล้วครับพี่น้องเส้น226ตอนนี้ก็มีปัญหาแล้วครับไม่สามารถวิ่งรถไม่สามารถวิ่งผ่านได้ครับต้องปิดถนนครับตรงจุดคอโคครับแต่ในเมืองนี่คือว่าไม่มีปัญหาครับก็แต่ว่าก็จะบางตานะครับเพราะว่าพี่น้องเราก็จะสัญจรมาลำบากเลยเนาะบางคนก็เลือกที่จะไม่มากันครับเนี่ยเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับวันนี้บรรยากาศช่วงเช้าครับฝนรินเล็กน้อยเนาะว่าพายุโนรูไปแล้วแต่ก็ยังคงมีเรื่องของฝนที่ยังไม่ได้จากเราไปครับเนาะยังอยู่กับเราตลอดยังอยู่กับเราอีกหลายวันว่าอย่างนั้นเนาะเราก็เลยมาอัปเดตครับผมอัปเดตสถานการณ์ครับเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับบรรยากาศกินเจด้วยเนาะช่วงนี้เนาะก็ถือว่าเงียบพี่น้องก็มีได้ปลากันนะแล้วก็ทำให้ร้านเราเงียบไปเยอะครับนะแล้วก็ตลาดก็เงียบครับผมฝนรินกันพี่น้องตอนนี้ฝนรินลงมาเรื่อยๆครับกับเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับตรงนี้เป็นจุดสี่แยกตลาดสดครับผมสถานการณ์ก็ฝนตกครับแต่ก็มีแดดออกครับพี่น้องแดดเริ่มออกแล้วแต่ว่าฝนก็โปรยปลายลงมาเรื่อยๆนะเนี่ยพอรำคาญพี่น้องไม่ได้หนักอะไรมากมายครับแต่ว่าพอแค่รำคาญเลยเนาะพอแค่เดินซื้อของลำบากนะครับเนาะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับหลายๆคนก็ได้หยุดกันครับเนาะเป็นวันอาทิตย์หลายๆท่านก็ได้พักผ่อนกันได้หยุดครับก็คือว่าเนาะเป็นวันหยุดของคนทำงานวันหยุดของข้าราชการครับทำให้ถนนโล่งครับเนาะเลือกที่จะอยู่บ้านครับเลือกที่จะไม่ออกมาเสี่ยงครับผมเลือกที่จะไม่ออกมาเสี่ยงกับสถานการณ์พายุยังอยู่เนาะพายุโนรูไปแล้วครับเหลือแต่ร่องมรสุมครับก็ถือว่าสำหรับพวกเราร่องมรสุมก็ถือว่ามีผลกระทบแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้น้ำล้นขึ้นมาครับในรอบๆเมืองสุรินทร์ครับตอนนี้มีแต่มวลน้ำครับถนนหลายๆสายถูกปิดครับผมเส้นระหว่างสุรินทร์บุรีรัมย์ก็ปิดไปแล้วครับผมเนาะต้องใช้เส้นเลี่ยงเมืองแล้วครับตอนนี้รอบเมืองสุรินทร์ครับมีแต่น้ำครับเนาะในรอบๆเมืองสุรินทร์ครับท่วมไปด้วยน้ำทั้งหมดนะครับสถานการณ์รอบเมืองสุรินทร์ก็มีแต่น้ำเราอยู่ในตัวเมืองครับตอนนี้ในตัวเมืองถือว่ายังไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าน้ำลดหมดแล้วเนาะยังคงใช้ชีวิตปกติครับเนาะแต่คนที่จะมาซื้อของครับต้องผ่านถนนเข้ามาถนนที่มีแต่น้ำเนาะต้องระมัดระวังครับพี่น้องเนาะเอาใจช่วยทุกคนพวกเราก็เลี่ยงเมืองครับพี่เราเมื่อกี้ก็ขับมาแบบกลัวเหมือนกันแล้วก็วิ่งเส้นเลี่ยงเมืองเอาครับไม่ได้วิ่งเส้นตรงโคครับเราต้องหลบออกเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นเส้นทางไว้ไม่ให้วิ่งผ่านครับเนาะตัวเกิดความเสียหายครับเนาะ
สียหายก็ลำบากครับเป็นเสียหายต่อทรัพย์สินของพี่น้องแล้วก็ลำบากเจ้าหน้าที่ครับช่วยกันอีกเนาะนี่ฮะลำบากเขาลำบากเราครับปิดดีกว่าว่างั้นสถานการณ์ในเมืองปกติครับผมอัปเดตช่วงเช้าครับวันที่2ครับผมกับการต้องเฝ้าระวังเนี่ยต้องเฝ้าระวังตลอดครับผมเรื่องของน้ำที่จะท่วมเข้าร้านพวกเราอีกครับเนาะทำให้เราเสียหายเราก็ต้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับพี่น้องป้องกันไว้ก่อนเนาะแต่อาจจะดูไม่สะอาดสะอาดตาครับแต่เราต้องป้องกันไว้ก่อนครับเพื่อความปลอดภัยครับผมพี่น้องพรุ่งนี้โรงเรียนน่าจะหยุดครับหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับเพราะว่าถนนหนทางที่เข้ามาสุรินทร์หลายๆสายจะผลกระทบจากน้ำครับขึ้นท่วมขังยิ่งทวีคูณความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยครับเนาะก่อนหน้านี้เราบอกว่าน้ำจะลดแล้วนะน้ำทรงตัวแต่เมื่อเช้าครับเมื่อคืนเมื่อเช้าเนี่ยผมมาก็กระหน่ำเลยครับเนาะขึ้นแบบถล่มทลายเลยขึ้นเยอะมากๆครับในรอบ10 กว่าปีครับน้ำที่ท่วมสุรินทร์ครับเนาะน้ำที่ท่วมสุรินทร์ครับถือว่าท่วมบริเวณกว้างมากครับของสุรินทร์ครับผมโอ้ขายอะไรลุงหนูขนมครับหัวยุขนมเป็นยังฮะขายยังไงครับ3โอ้ยขายแพงแท้หรือว่าเขาขาย5 บาทเนี่ยบ่รับมาประเทศเองเดี๋ยวซอยสื่อเอาเงินมาให้50 บาทเลยจะซอยสื่อ3 ถุงครับใส่ถุงให้ได้ไหมรังว่ายเนาะถุงไม่รู้จะขึ้นเหลืองติดเหลืองหรือเปล่าครับถ่ายเด็กน้อยนี่ตายแล้วผมติดเหลืองหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับนะพอดีเรามาเจอเลยหันกล้องไม่ทันแล้วช่วยซื้อน้องๆไปแล้วครับผมสู้กันไปนะครับน้องๆลุยโอ้เมื่อกี้เห็นแดดรำไรว่าจะออกมาครับพี่น้องแป๊บเดียวหายแล้วครับนะจะกลับคืนสู่สถานการณ์ที่อึมครึมไปแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้สถานการณ์รอบนอกก็ปัญหาเกิดขึ้นมากแล้วนะในตัวเมืองเราก็ต้องเฝ้าระวังครับผมขอแต่ตกลงมาสักครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องมีสิทธิ์ว่ายน้ำอีกแน่นอนเนาะหลายๆพื้นที่ครับตอนนี้หลายๆพื้นที่ครับในประเทศไทยครับพวกเราครับภาคอีสานของเราครับภาคกลางก็โดนกันหนักเลยครับเนาะพวกเราถือว่าไม่หนักครับถือว่าอยู่ในขั้นที่ยังพอดำเนินชีวิตได้ยังแบบไม่ยากเท่าไหร่ครับเนาะสามารถที่จะเลี่ยงได้ครับเนาะบางท่านนี่ไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้ไม่สามารถที่จะหลบได้ครับต้องลำบากครับพวกเราสามารถที่จะเลี่ยงได้ก็ถือว่าโอเคเนาะถือว่าโอเคถือว่ายังอยู่ได้เนาะพี่น้องถึงจะฝนตกฟ้าร้องน้ำท่วมก็ต้องอยู่ด้วยกันไปแหละครับเป็นเรื่องปกติเนาะชีวิตต้องดำเนินต่อไปครับเข้ามาให้กำลังใจกันครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับผมกับการรายงานสถานการณ์เนาะติดตามสถานการณ์ของเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับวันนี้วันที่2ครับผมเราอัปเดตทุกๆวันครับจะได้รู้วันนี้ฝนตกฟ้าร้องพี่น้องมีคนมาซื้อข้าวหรือเปล่าแล้วเจ๊คนนี้จะซื้อไปขายที่ไหนกันเนี่ยซื้อค่ะว่าเจ๊คนสวย เจ๊คนสวยซื้อไปขายที่ไหนอันนี้ไปขายไม่ได้ดูฝนฟ้าอากาศเขาบอกไม่ชมไม่สนเลยไหมโอ้ครับถึงฝนจะตกก็กลางร่มขายกันไปน้องเนาะเจ๊บอกว่าถึงฝนตกคนก็ต้องกินข้าวอาหารกินข้าวเหมือนเดิมขายกลางฝนนะครับพี่น้องเนาะให้กำลังใจเจ๊ด้วยครับให้กำลังใจทุกคนครับที่พวกเราโดนผลกระทบด้วยกันครับเนาะฝ่าวิกฤตไปด้วยกันก่อนเนาะฟันฝ่าเรื่องของน้ำท่วมไปด้วยกันตอนนี้หนักทั่วประเทศครับแล้วก็พวกเรายังดีครับที่ไม่สูญเสียเรื่องของพืชผลทางการเกษตรเนาะหลายๆพื้นที่ครับของประเทศไทยครับที่น้ำนาข้าวจมมาอยู่ในน้ำครับนะฮะน้ำตาชาวนาครับพี่น้องวันนี้เนาะปีนี้ถือว่าหนักสุดๆหลายๆพื้นที่ครับในเขตภาคอีสานนะครับผมเนาะโดนหนักมากครับแล้วก็น้ำท่วมขังก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเร็วครับมีแต่เพิ่มทวีคูณความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆครับเนาะให้กำลังใจทุกคนครับพี่น้องให้กำลังใจกันครับสู้กันต่อไปครับผมสวัสดีครับ